ครับผมกะเพราต้นลงแล้วพี่น้องกะเพราต้นมาบอกเลยนะครับใส่กะเพราไปแล้วนะครับกะเพราแดงนะครับกะเพราแดงลงไปหอมขึ้นมาเลยครับพี่น้องโอเคครับผมอุ้ยสีสันงามครับขนาดเลยครับเนาะแหมผัดเครื่องในผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่กุ้งทะเลนะครับสีสันพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องแซ่บกลัวไม่ใช่พาเพื่อนครับพี่น้องโอเคครับผมโอ้ยสิเบิ่งอุ้ยนั่นนี่ป่ะนั่นน่ะโอเคแล้วบาทนี่เขาเป๊ะเลยผมมองนี่ไรไม่ไหนกุ้งเหลืองโอเคครับจวดเรียบร้อยกะเพราเครื่องในไก่ไปได้เพิ่นว่านะครับเดี๋ยวเป็นเมนูลุงหลายเพิ่นนะครับล่อแต่ใบกะเพรามาใส่นิดหน่อยนะครับแต่เพิ่นจะพัดไอ้ตัวนี้ให้สุกก่อนครับพี่น้องใส่เครื่องในไก่มากครับจะพวกตับไตใส่พุ่งนั่นแหละวันนี้มาบอกง่ายมาพัดบัดนี้กินก็ข้าวเจ้าร้อนๆครับพี่น้องโอ้กับพี่แช่พาเพื่อนกับลุงหลายนะครับแม่ใส่ไหมคานาโน่นะครับเป็นปอกกั้วมันนี่ออกซิปมันผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับครับบอกโอ้บางสีสันแซ่บพี่น้องแซ่บนัวๆนะครับสูตรปอกกั้วริมปลาเฮานะครับลุงหลายของเฮานะครับเนาะฝนกระตกพี่น้องวางแรกเนี่ยฝนตกโอ้แห้งขนาดเลยแซ่บดีครับพี่น้องแซ่บครับโอเคครับผมไปเตรียมเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวตัวส้อยก่อนตัวผักง่าส้อยไปก่อนนะครับใส่ราดเข่าเล็กน้อยโอเคครับผมผัดกะเพราลุงหลายนะครับผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับวันนี้เป็นเมนูแซ่บๆของพี่ชายเพื่อนนะครับรอไปนึงครับพี่น้องครับใกล้เสร็จแล้วนะครับลุงหลายไปเตรียมเครื่องแป๊บนึงก่อนนะครับเดี๋ยวใช้จานบ่อะไรที่ตำบ่ยังมันจะมาผัดใส่อะไรต่างๆนะครับรอไปนึงครับผมลุงหลายหัวเป็นซุปก่อนเครื่องในไก่เนี่ยซุปกับแป๊บเครื่องนะครับใส่ลงไปครับโอ้กินขึ้นดังจมูกนี่แซ่บหลายเลยนะทุกแซ่บพี่น้องสุดแซ่บคักๆเลยบัดลูกหลานจัดซะซอสลงไปซอสภูเขาทองนะครับนี่ครับผมซีอิ๊วขาวลงไป2 ช้อนใส่กอกกวกเลยครับแซ่บๆเลยนะครับโอ้ยกลิ่นฉุนกันมากพี่น้องกลิ่นหอมชวนจมูกนะครับได้ครับผมโอเคครับมาดิทานยังบัดน้ำปลาน้ำปูนั่นแล้วใส่บัดหอมแดงอันนี้หอมเคลื่อนหอมอย่างนี้หอมขาวบ่หอมหัวใหญ่ฟ้ามาสุดยอดครับผมปฏิทัศน์หอมใส่ก่อนนี่แหละโอ้ยตะเกียบครับพี่น้องลุงหลายเขาเป็นอาหารไทยเลยครับตัวนี้อาหารไทยสักวันหนึ่งนะครับว่าเป็นอาหารไทยสักวันหนึ่งโอ้ยน้ำมันสังโก้อุ้ยคักหลายน้ำปลาใส่เล็กน้อยนึงนะครับใส่ไปเลย3 ช้อนใส่ไปเลย3 ช้อนแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายบ่เป็นยังแซ่บตัวคักบัดน้ำจะเล็กน้อยบัดพ่อไหลพ่อนี่แหละสูตรของเพิ่นนะครับหอมกันมากเตะจมูกปังเลยพี่น้องโอ้ยต่างไก่น้ำลายสอบาดครับก็บาดเขาสิเหลือปักทั่วไปเอาปักทั่วไปใส่ตอนที่ถ่ายเนาะเห็นป่ะใส่ปักทั่ว
ถั่วใส่กับใบกะเพราใส่กับจบมันจบผัดเครื่องในไก่นะครับผัดกะเพราเครื่องในไก่เอาแต่เป็นลายนะครับโอเคครับผมเยี่ยมน้ำปูน้ำปลาผงชูรสลงไปนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนเรื่องเครื่องตั้งหากไปอีกหนักตกอีกรอบนึงเดียวครับผมพี่น้องด้วยครับผมผงชูรสนะครับนี่ครับน้ำตาลบอกน้ำตาลครับสักหน่อยนึงนะครับนี่รสดีน้ำตาลโอเคใส่อีกโอเคผ่านแล้วน้ำตาลกับแล้วเรียบร้อยพี่น้องน้ำมันหอยใส่ไหมนี่น้ำมันหอยครับใส่หอยลงไปใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับใส่แล้วโอเคครับผมโอ้งามมันคือสีสันงามไปเข้าเกี๊ยวไปแล้วบอกเกี๊ยวเข้าใส่กุ้งพอบโอ้กึ่งทะเลแบบพี่น้องผสมไปเลยแบบนี้กึ่งทะเลนะจวดลงไปนี่ใส่ทะเลลงไปแล้วกุ้งสีสันพี่น้องเลยกินหาเงื่อนกับโบเวตพี่น้องนั่นเลยกินหาเงื่อนกับโบเวตพี่น้องไปโอเคครับผมรอบไปหนึ่งใหม่รอบไปใบกะเพราจบยกช่วยในเรื่องบัตรเดียวจะขึ้นจะคักครับผมกะเพราต้นลงแล้วพี่น้องกะเพราต้นมาบอกเลยนะครับใส่กะเพราไปแล้วนะครับกะเพราแดงนะครับกะเพราแดงลงไปหอมขึ้นมาเลยครับพี่น้องโอเคครับผมอุ้ยสีสันงามครับขนาดเลยครับเนาะผัดเครื่องในผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่กุ้งทะเลนะครับสีสันพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องแซ่บบัววิเชษฟ้าเปื้อนครับพี่น้องโอเคครับผมโอ้ยซีเบิ้งโอ้ยนั่นเห็นป่ะนั่นน่ะโอเคแล้วบาทนี่เขาเป๊ะเลยผมคงนี่ไหนกุ้งเหลืองโอเคครับจวดเรียบร้อยน้ำมาขนาดเลยพี่น้องแต่แซ่บคักๆพี่น้องเอาโยกครับผม